เหนื่อยไหมคะกับการเป็นเสาเอกที่ต้องแบกรับทุกอย่างในบ้านเอาไว้คนเดียวข้างบนก็พ่อแม่ที่แก่ลงทุกวันข้างๆก็ลูกที่กำลังโตบางวันเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหวแต่พอจะหยุดพักเรากลับรู้สึกผิดแล้วเผลอตำหนิตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่เก่งกว่านี้ทำไมฉันดูแลทุกคนให้ดีกว่านี้ไม่ได้คุณแม่คะความเหนื่อยทางกายว่าหนักแล้วแต่ความรู้สึกที่ว่าเรายังดีไม่พอมันกลับกลายเป็นลูกศรที่ยิงซ้ำลงมากลางใจให้เจ็บปวดกว่าเดิมเสียอีกค่ะถ้าคุณแม่กำลังแบกความรู้สึกนี้อยู่วันนี้แม่แก้วมี3วิชาชีวิตที่จะมาช่วยดึงลูกศรความรู้สึกผิดนั้นออกไปและมาแบ่งปันวิธีวางภาระที่หนักเกินตัวซึ่งถ้าคุณแม่เข้าใจ3ข้อนี้คุณแม่จะเห็นเลยค่ะว่าจริงๆแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้คนข้างหลังมีความสุขได้จริงๆโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยจนแทบขาดใจแบบนี้สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแม่แก้วค่ะคุณแม่คะพอเราเปรียบตัวเองเป็นเสาเอกของบ้านหลายคนคงจะเริ่มสัมผัสได้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำหนักที่เรากำลังแบกอยู่มันมหาศาลขนาดไหนเพราะชีวิตจริงของแม่ที่เป็นเสาหลักมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองค่ะแต่มันคือการต้องเป็นที่พึ่งให้ทุกชีวิตพ่อแม่ที่เริ่มชราลงก็เหมือนหลังคาที่เริ่มรั่วซึมและต้องการการซ่อมแซมส่วนลูกที่กำลังโตก็เหมือนฝาบ้านที่เราต้องคอยประคับประคองไม่ให้ล้มเรามัวแต่ห่วงคนรอบตัวจนบางครั้งลืมไปจริงๆค่ะว่าถ้าเสาไม้ต้นนี้ไม่ได้รับการดูแลเลยบ้านทั้งหลังจะอยู่อย่างมั่นคงได้อย่างไรนี่จึงนำมาสู่วิชาแรกคือวิชาดูแลเสาเอกค่ะซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่เรียกว่ามัตตัญญุตาหรือการรู้จักความพอดีและรู้จักประมาณกำลังของตัวเองค่ะรู้ว่าร่างกายและหัวใจของเราแบกรับได้แค่ไหนโดยไม่ฝืนจนตัวเองต้องพังทลายลงมาคุณแม่หลายท่านเชื่อว่าการเป็นแม่ที่ดีคือการเสียสละทุกอย่างโดยไม่รู้จักประมาณเงินทุกบาทต้องเก็บไว้ให้ลูกสุขภาพตัวเองจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ลองนึกดูนะคะถ้าเสาเอกผุพังเพราะเราเอาแต่ไปซ่อมหลังคาหรือทาสีฝาบ้านจนสวยแต่ปล่อยให้มอดกินเนื้อไม้เสาเอกจนกลวงวันหนึ่งที่พายุเข้าเสาต้นนี้จะหักทันทีค่ะและเมื่อเสาเอกหักทั้งหลังคาและฝาบ้านก็จะพังลงมาทับทุกคนในบ้านให้บาดเจ็บไปพร้อมๆกันดังนั้นการที่คุณแม่นำหลักมัตตัญญุตามาใช้เจียดเงินมาดูแลสุขภาพตัวเองหรือกล้าปฏิเสธคำขอที่เกินตัวของลูกบ้างไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะแต่มันคือการซ่อมบำรุงเสาเอกค่ะการรักตัวเองในขอบเขตที่พอดีคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณแม่มีต่อครอบครัวค่ะเพราะเสาเอกที่แข็งแรงและสมบูรณ์เท่านั้นค่ะที่จะโอบกอดทุกคนในบ้านให้อบอุ่นและปลอดภัยไปได้อีกนานแสนนานตัวอย่างง่ายๆในชีวิตจริงเลยนะคะคุณแม่วันหยุดนี้แทนที่จะฝืนร่างกายที่ปวดเมื่อยลุกมาทำความสะอาดบ้านจนหมดแรงลองอนุญาตให้ตัวเองตื่นสายขึ้นอีกนิดอนุญาตให้บ้านมีฝุ่นบ้างในบางวันหรือเจียดเงินสักนิดไปนวดผ่อนคลายไปกินของอร่อยที่อยากกินโดยไม่ต้องรู้สึกผิดว่าเงินนี้ต้องเก็บไว้ให้ลูกนี่แหละค่ะคือการซ่อมบำรุงเสาเอกให้แข็งแรงต่อมาคือวิชาที่2วิชาคืนภาระให้ฤดูกาลค่ะคือการยอมรับว่าทุกคนมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองและไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนชีวิตคนเราก็เหมือนฤดูกาลค่ะพ่อแม่ที่แก่ชราลงก็เหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้ต้องร่วงหล่นส่วนลูกๆก็คือต้นกล้าที่ต้องเผชิญกับพายุแดดฝนเพื่อให้รากของเขาแข็งแรงความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราพยายามจะฝืนธรรมชาติค่ะซึ่งในทางธรรมเราเรียกธรรมชาตินี้ว่าอนิจจังหรือความไม่เที่ยงเราพยายามจะยื้อสังขารพ่อแม่ไว้จนเราหมดแรง
หรือพยายามกางร่มคันใหญ่เดินตามลูกไปทุกก้าวเพราะกลัวเขาเปียกฝนแต่ความจริงคือเราไม่มีทางห้ามฝนไม่ให้ตกหรือห้ามพายุไม่ให้พัดผ่านชีวิตใครได้เลยค่ะและอีกหนึ่งความจริงที่ช่วยคลายความกังวลในใจแม่ได้ดีที่สุดก็คือความเข้าใจในเรื่องกัมมะสกตาค่ะซึ่งสอนให้เรารู้ว่าทุกชีวิตย่อมมีเส้นทางเดินเป็นของตนเองการฝึกคืนภาระให้เจ้าของชีวิตได้เรียนรู้คือความเมตตาที่แท้จริงนะคะพ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะแก่ชราหรือเจ็บป่วยตามวัยลูกมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดและเรียนรู้ที่จะโตขึ้นจากผลการกระทำตัวเองการปล่อยให้เขาเผชิญฤดูกาลของเขาบ้างไม่ใช่การทอดทิ้งนะคะแต่เป็นการเคารพในกฎธรรมชาติและเคารพในความเป็นมนุษย์ของเขาเรามีหน้าที่เพียงเป็นที่พักพิงในวันที่เขาเหนื่อยแต่อย่าแบกเขาไว้บนหลังไปตลอดชีวิตเพราะนอกจากเราจะหมดแรงก่อนแล้วเขายังจะเดินเองไม่เป็นอีกด้วยค่ะเช่นถ้าลูกที่กำลังโตเป็นผู้ใหญ่เขาตัดสินใจผิดพลาดเรื่องงานหรือเรื่องความรักลองฝืนใจตัวเองถอยออกมาเป็นเพียงผู้รับฟังค่ะปล่อยให้เขาได้ล้มและเรียนรู้วิธีลุกขึ้นด้วยสองขาของเขาเองหรือกับคุณตาคุณยายที่บ้านถ้าท่านดื้อไม่อยากกินอาหารจืดๆเพื่อสุขภาพที่เราตั้งใจทำก็ลองถอยออกมาครึ่งก้าวค่ะปล่อยให้ท่านได้กินสิ่งที่ชอบบ้างเพื่อซื้อความสุขทางใจในช่วงบั้นปลายของท่านดีกว่าต้องมานั่งบังคับจนขุ่นมัวกันทั้งสองฝ่ายค่ะและสุดท้ายคือวิชาที่เป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกความทุกข์ในใจเราคือวิชาดึงลูกศรดอกที่สองออกค่ะในหลักธรรมคำสอนเรื่องการมีสติเท่าทันเวทนาท่านเปรียบความทุกข์เหมือนลูกศรที่ยิงมาปักที่ร่างกายเราค่ะในชีวิตจริงเราทุกคนหลีกเลี่ยงลูกศรดอกแรกไม่ได้หรอกค่ะลูกศรดอกแรกคือความทุกข์ทางกายความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักความเครียดที่เงินไม่พอใช้หรือความเจ็บป่วยตามวัยสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นย่อมสร้างความเจ็บปวดเป็นธรรมดาค่ะแต่ความเศร้าที่แท้จริงคือลูกศรดอกที่สองค่ะลูกศรดอกนี้คือสิ่งที่เราหยิบขึ้นมายิงใส่ตัวเองซ้ำๆเพราะเราขาดสติมาจับความรู้สึกมันคือความรู้สึกผิดในใจการด่าทอตัวเองในความคิดว่าฉันยังเป็นแม่ที่ดีไม่พอฉันดูแลพ่อแม่ได้ไม่ดีเหมือนบ้านอื่นหรือฉันล้มเหลวที่ทำให้ลูกมีความสุขไม่ได้ความรู้สึกผิดเหล่านี้แหละค่ะคือลูกศรดอกที่สองที่มันปักซ้ำลงไปในแผลเดิมจนอักเสบเรื้อรังคุณแม่คะลำพังแค่ลูกศรดอกแรกที่คุณแม่แบกอยู่ทุกวันนี้ทั้งภาระการเงินการงานและการดูแลคนรอบข้างมันก็หนักหนาและน่าชื่นชมมากพอแล้วค่ะคุณแม่เก่งมากแล้วที่พาชีวิตครอบครัวมาได้ถึงจุดนี้หยุดเถอะค่ะใช้สติตัดความรู้สึกแล้วหยุดยิงลูกศรดอกที่สองใส่หัวใจตัวเองเสียทีความรู้สึกผิดไม่ได้ช่วยให้เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นไม่ได้ช่วยให้พ่อแม่หายป่วยและไม่ได้ช่วยให้ลูกเชื่อฟังมากขึ้นแต่มันกลับทำให้พลังใจของคุณแม่มอดไหม้ลงไปทุกวันวิธีดึงลูกศรดอกที่สองออกที่ทำได้ทันทีเลยก็คือการฝึกจับความรู้สึกตัวเองค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงในหัวเริ่มด่าตัวเองว่าฉันมันเป็นแม่ที่แย่หรือฉันเป็นลูกที่อักตันยูให้คุณแม่สูดหายใจลึกๆเอามือแตะที่หน้าอกตัวเองเบาๆแล้วพูดออกเสียงมาเลยค่ะว่าหยุดคิดฉันทำดีที่สุดแล้วการทำแบบนี้คือการใช้ร่างกายดึงสติกลับมาเพื่อตัดวงจรความรู้สึกผิดในสมองค่ะวันนี้แม่แก้วอยากทำหน้าที่ช่วยคุณแม่ทุกคนดึงลูกศรแห่งความรู้สึกผิดนั้นออกไปจากใจค่ะลองมองกระจกแล้วบอกตัวเองว่าที่ทำอยู่นี้ก็ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วเมื่อเราหยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคิดเราจะมีพลังเหลือเฟือที่จะไปจัดการกับภาระในชีวิตจริงได้ดีขึ้นค่ะคุณแม่คะความจริงที่เราต้องยอมรับร่วมกันก็คือเราทุกคนเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นค่ะเราไม่ใช่เทวดา
ที่จะเนรมิตความสุขให้ทุกคนได้ดั่งใจ และเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทำงานหนักได้โดยไม่รู้จักเจ็บป่วยหรือเหนื่อยล้า การที่คุณแม่พยายามทำเพื่อครอบครัวมาอย่างยาวนานขนาดนี้ มันคือหลักฐานที่ยืนยันแล้วค่ะว่า คุณแม่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว บ้านหลังนี้มีคุณแม่เป็นเสาเอกที่สง่างามที่สุด แม้ในวันที่เสาต้นนี้จะมีรอยร้าวบ้าง หรือสีซีดจางไปบ้างตามกาลเวลา แต่มันคือร่องรอยของความรักและความอดทนที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ จากนี้ไปแม่แก้วอยากให้คุณแม่ลองอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้างก็ได้ อนุญาตให้ตัวเองไม่เก่งในบางเรื่องบ้างก็ได้ เพราะความสุขของคนข้างหลัง เขาไม่ได้ต้องการแม่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดหรอกค่ะ แต่เขาต้องการแม่ที่มีความสุข และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้เขาไปได้นานๆต่างหาก แม่แก้วเชื่อว่า ในขณะที่ฟังมาถึงตรงนี้ ในใจของคุณแม่คงจะมีภาพบางอย่างผุดขึ้นมา หรือมีบางความรู้สึกที่อยากจะระบายออกมาใช่ไหมคะ แม่แก้วอยากให้พื้นที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณแม่ค่ะ เรื่องไหนที่แบกไว้จนหนัก หรือเรื่องไหนที่อยากจะบอกตัวเองว่า ขอบคุณนะที่อดทนมาตลอด พิมพ์ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แม่แก้วจะตามไปอ่านและส่งกำลังใจให้ทุกข้อความเลยค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้คือที่พักพิงใจ ให้พวกเราแม่ๆได้มาปรับทุกข์และส่งต่อพลังบวกให้กันและกันค่ะ และถ้าคุณแม่รู้สึกว่าคลิปนี้พอจะช่วยปลดล็อกความหนักอึ้งในใจได้ แม่แก้วฝากกดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่กำลังแบกรับภาระไว้มากมาย ให้เขาได้เจอทางออก และมีกำลังใจไปพร้อมๆกับเรานะคะ ส่วนคุณแม่ท่านไหนที่อยากร่วมสนับสนุนให้แม่แก้วได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆ และพัฒนาช่องล้มแม่ไม่ได้ร็อกของเราต่อไป ก็สามารถส่งซูเปอร์แธงค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แม่แก้วขอขอบคุณทุกความเมตตาจากหัวใจเลยค่ะ สุดท้ายนี้แม่แก้วขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขกับการได้กลับมารักตัวเอง และเข้าใจความจริงของชีวิตไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ